สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาววายไรตี้นะครับก็ผมทีเล็กคุณากรนะครับครับผมบิวเวอร์พัสพลครับผมบิ๊กบูมนะครับผมบูมครับตู้เซฟครับและโอมกฤษครับผมปรัดนะครับจากค่ายรูกี้ไทยแลนด์นะครับของผมจะมีเป็นคนชอบดูการ์ตูนอนิเมะก็จะชอบหนังสือวันพีซครับก็คือมีเก็บสะสมบ้างแล้วก็อ่านตามในเน็ตบ้างอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าเป็นหนังสือที่ชอบเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ดูมาตั้งแต่เด็กครับส่วนของผมนะก็จะเป็นผมชอบแนวสืบสวนสอบสวนซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักเชอร์ล็อกโฮมส์กันใช่ไหมฮะใช่ซึ่งผมชอบมากๆแล้วก็เหมือนแบบคลั่งไคล้กับเชอร์ล็อกโฮมส์มากเพราะตอนเด็กเนี่ยดูเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันแล้วพอแบบว่าเหมือนเขามีการอิงเชอร์ล็อกโฮมส์เข้ามาผมก็เลยไปตามอ่านเชอร์ล็อกโฮมส์แล้วแบบเฮ้ยสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแนวที่ตัวแบบติดไปเลยตั้งแต่ตอนเด็กๆครับมันเป็นนิยายใช่ไหมครับใช่เป็นนิยายสืบสวนของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยล์ครับเฮ้ยแฟนตัวจริงเรื่องรามเกียรติ์นะครับเคยเห็นไหมเล่มใหญ่ๆครับตอนสมัยแบบประถมจำได้ว่าต้องเก็บตังค์ซื้อใช่ชอบมากแต่ก่อนสำหรับของบูมครับเป็นเพอร์ซี่แจ็คสันครับเป็นนิยายเพอร์ซี่แจ็คสันรู้สึกอ่านแล้วแบบชอบมากสนุกมากเรื่องนี้แนะนำครับแนะนำมี3เล่มซึ่งเป็นภาคต่อกันทั้งหมดเป็นหนังสือชุด Hunger Games นะครับใช่เพราะว่าเป็นแบบว่าแฟนจริงๆเริ่มจากการเป็นแฟนหนังเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าด้วยความที่แบบอยากรู้รายละเอียดของตัวภาพยนตร์มากกว่านี้ก็เลยไปหาหนังสืออ่านแล้วรู้สึกว่าเราอินกับบทเขียนมากมีรายละเอียดที่เยอะกว่าภาพยนตร์เยอะมากครับก็เลยเป็นคนชอบหนังสือแบบนิยายแฟนตาซีไปโดยปริยายประมาณนี้ครับสำหรับโอมนะครับก็จะเป็นหนังสือที่แตกต่างจากตู้เซฟนิดหน่อยของตู้เซฟจะชอบนิยายแต่ว่าผมจะชอบหนังสือปรัชญาครับผมเป็นแบบฟีลแบบฟิโลโซเฟอร์ซึ่งเล่มที่ผมอ่านเนี่ยมันชื่อเรื่องว่า The Subtle Art of Not Giving a F Word นะครับผมมันเป็นเกี่ยวกับใช่แบบว่าการใช่เลยมันเป็นเกี่ยวกับการปรับ mindset ตัวเองครับให้แบบว่าอยู่ได้อย่างมีความสุขบนโลกใบนี้ครับเป็นเรื่องชื่อว่า Pride Online แล้วกันอาจจะเก่าไปสำหรับใครบางคนแต่พอดีว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นชุดหนังสือนิยายที่มันมีความทรงจำร่วมกันก็คือตอนนั้นมันจะเป็นวัยมัธยมเป็นเรื่องแรกๆที่ผมเก็บเงินซื้อด้วยตัวเองแล้วเป็นเรื่องแรกๆที่โดนเพื่อนขโมยไปทวงจนได้คืนบางเล่มแต่บางเล่มก็คือแบบคือมันอ่านกันทั้งห้องนะครับแบบเก็ตป้าแบบเป็นฟิลเด็กมัธยมที่แบบเฮ้ยมีนิยายอะไรใหม่มามั่งขอยืมหน่อยแล้วก็ส่งต่อกันมีผู้ชายกี่คนก็คืออ่านทุกคนมากลับมาอีกทีตอนแรกสภาพใหม่กิ๊กเพิ่งมาจากการสัปดาห์หนังสือด้วยกลับมาอีกทีก็คือเฮ้ยให้ผิดเล่มมั้ยเนี่ยของคุณแหละครับผมนั่นแหละก็เลยเป็นนิยายที่แบบประทับใจแล้วกันประทับใจความทรงจำของมันการ์ตูนครับแต่เป็นการ์ตูนที่เป็นแนวสืบสวนเหมือนกันผมมันไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักเปล่ามันมีชื่อเรื่องว่าคินไดจิครับผมซึ่งเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนที่แบบว่ามีทริคการฆาตกรรมที่แบบว่าเข้มข้นมากแล้วแบบเหมือนเราดูเราก็ต้องรู้ไปด้วยว่าเฮ้ยคนร้ายเป็นใครวะอะไรเงี้ยมันก็หนุกแบบทริคตัวอย่างที่เขาใช้คือแบบไม่คิดว่าเขาจะคิดได้เป็นไปถึงคนเขียนนะครับผมซึ่งผมก็ชอบแล้วก็หลงไหลเรื่องนี้มากๆครับส่วนของผมล่ะครับพูดได้ไหมมันตลกล่าสุดที่ผมอ่านก็คือหนังสือภาษาอังกฤษครับผมจะสอบแล้วเนี่ยใกล้จะสอบแล้วไม่กี่วันแล้วเนี่ยจะต้องสอบก็เลยดูไว้บ้างเพราะว่าเราก็เคยไม่ผ่านมาแล้วรอบนึงเราก็ต้องผ่านดิวะก็เลยต้องอ่านครับผมแตกต่างครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับว่าคือเนื้อความในหนังสือมันจะเป็นเกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์กับคนที่เข้ามาใช้บริการอะไรเงี้ยครับแต่เป็นฟีลแบบออกแนวแบบปรัชญานิดนึงอะไรเงี้ยเปรียบเทียบฟิวเจอร์ครับหนังสือเล่มล่าสุดนิยายพวกก็พัฒนาตัวเองตลอดนะครับก็เป็นฟิวเจอร์เป็นนิยายที่เอามาสร้างเป็นซีรีส์นี่แหละแต่ว่าในนิยายก็จะเนื้อหาเยอะกว่าใช่แต่ซีรีส์ก็สนุกมันจะคนละอารมณ์กันเล่มเมื่อกี้เลยครับที่บอกเมื่อกี้เลยแรงมาก เล่มล่าสุดที่เพิ่งอ่านจบไปนะครับก็คือ Harry Potter เล่ม1ครับคือดูซีรีส์เขาเรียกว่าอะไรดู Harry Potter มาตลอดแต่ว่าไม่มีโอกาสได้อ่านนิยายเลยแล้วรู้สึกว่าเราอยากรับรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็เลยไปหามาอ่านแต่ว่าเพิ่งจบไปแค่เล่มแรกเนื่องจากว่าไปซื้อเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วทีนี้แบบมันเสียเวลาแปลเยอะมากตอนนี้กำลังหาเวอร์ชันภาษาไทยอยู่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสไปซื้อมันมีทั้งหมด7 เล่ม7 เล่มใช่ก็เดี๋ยวไปหาเวอร์ชันภาษาไทยอ่านภาษาอังกฤษมาปีนึงได้เล่มเดียว ก็เลยเดี๋ยวไปหาภาษาไทยมาอ่านแล้วจะได้แบบว่าได้อ่านได้เร็วกว่านี้หนังสือที่คุณพ่อแนะนำมาชื่อพระพุทธเจ้า
พบไอน์สไตน์เห็นไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นสิอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะคุณพ่อเขาก็แนะนำให้มาอ่านก็แบบที่บอกไปนะฮะว่าด้วยความที่ผมอ่านทุกแนวจริงๆแบบอย่างน้อยมันมีอะไรแบบมาให้ผ่านตาเรามันสบายใจเราแบบอย่างเช่นข่าวอะไรผมก็อ่านนั่นแหละครับ แน่นอนครับหนึ่งเดียวในใจหนังสือเรื่องนิยายนะครับ21 วันมีฉันมีเธอครับผมครับผมซึ่งก็เป็นนิยายของพวกเรา2คนนะครับซึ่งพวกเรา2คนก็รับบทในเรื่องของซีรีส์ครับผมแต่ว่าถ้าทุกคนดูแล้วแบบรู้สึกยังไม่จุใจเนี่ยก็สามารถไปตามอ่านในนิยายเพิ่มได้ครับผมที่ผมแนะนำนะมันจะเป็นของเพจที่มีชื่อว่าคิดมากซึ่งผมไม่มั่นใจหรอกว่าชื่อหนังสือชื่อเรื่องว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นแนวเป็นการแบบให้กำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับแบบว่าแบบบางเรื่องทำให้เรามีการมองมุมมองใหม่ที่แบบเราไม่เคยมองมาก่อนแล้วมันช่วยกำลังใจในการแบบใช้ชีวิตมากๆเพราะผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีปัญหาแหละซึ่งถ้าทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกดีขึ้นมากๆแน่นอนครับผมเฮ้ยผมอยากอ่านด้วยเลยอ่ะจริงๆมันดีเป็นคนคิดมากเหมือนกันเป็นแบบเป็นเพจที่จะติดตามมานานมาแล้วแบบทุกหนังสือที่เขาออกแบบดีมากผมแบบชอบแบบลายเส้นเรื่องนี้มากมันฮิวจิตใจใช่ไหมใช่ Future the Series Side Story นะครับผมก่อนจะมีอนาคตนะ เปิดอ่านดูแล้ว ใช่ครับคือผมชอบแบบซีนหนึ่งมากเลยแต่สปอยไม่ได้ แต่เราไม่ได้ต้องไปซื้อเองต้องไปซื้อมาอ่าน เอา เอ เป็ ง นว่าน่าติดตามมากๆแล้วกันนะ ใช่ ใช่ ถ้าอยากให้อ่านบ่อยๆก็ต้องเริ่มที่อะไรที่เราชอบก่อนลองหาบทที่แบบว่าเข้ากับเราแล้วแบบว่าอาจจะไม่ใช่เล่มใหญ่มากแบบว่าเริ่มจากเล่มบางๆอะไรเงี้ยครับ ที่เราสนใจ ให้มันแบบสร้างพฤติกรรมที่มันชินกับการอ่านไปก่อน ใช่ในแง่ของการอ่านนิยายแล้วกันนะครับจริงๆแล้วการอ่านนิยายอ่ะถ้ามันมีภาพยนตร์มาแล้วอ่ะคุณจะได้รายละเอียดมากกว่าภาพยนตร์เยอะมาก แล้วคุณจะสามารถมันเป็นการเสริมสร้างจินตนาการที่ดีได้ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็แบบว่าเรารู้รายละเอียดรับรู้แบบว่าในภาพยนตร์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดประโยคนี้เราไม่รู้ความคิดว่าตัวละครอ่ะเขาคิดอะไรอยู่ก่อนที่เขาจะพูดประโยคนี้ออกมา แต่ว่าพอมันเป็นนิยายเนี่ยเรารู้พฤติกรรมรู้ว่าตัวละครเนี้ยเขาคิดอะไรอยู่พื้นหลังเขาเป็นยังไงแล้วมันให้ความสนุกซึ่งมันเป็นการไปเติมเต็มส่วนที่หายไปของภาพยนตร์ทำให้เราสามารถดูภาพยนตร์ได้สนุกขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยครับก็อินไปเลยใช่อินมากอินกับการอ่านหนังสือฉันเป็นคนอ่านหนังสือไงก็เลยแนะนำให้ทุกคนที่แบบว่าไม่มียังไม่เปิดใจกับการอ่านหนังสือลองอ่านหนังสือดูครับ ก็คืออ่านหนังสือมันจะได้หลายมิติมากกว่า เป็นอรรถรสที่มากกว่าได้หรือถ้าใครชอบปรัชญาหรือว่าหนังสือที่แบบว่าเพื่อดีไซน์ทิงกิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปอ่านดูมันก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ครับ หนังสือทุกหนังสือมีประโยชน์หมดขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงครับ ผมอาจจะต้องแบ่งตาม categories ละกันอย่างเช่นแบบบางคนเขาอาจจะเป็นวัยเรียนก็อาจจะอยากได้ความแบบเรียนรู้โลกก็อาจจะแบบถ้าเกิดใครอยากโตขึ้นอยากเรียนรู้เผื่ออนาคตก็นั่นแหละครับผมพวกหนังสือแบบแนวปรัชญาแบบว่ามันดีทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแต่ถ้าเกิดสำหรับวัยทำงานแล้วปัดเข้าใจว่าเหมือนแบบพอเราโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเครียดจากงานจากสังคมจากหลาย ๆ อย่างจากความรับผิดชอบของตัวเอง ก็ลองอ่านเปลี่ยนมูดมั่งไม่ต้องอ่านทำงานตลอดเวลามาลองอ่านแบบที่เด็ก ๆ อ่านกันเนี่ยแหละไม่ต้องกังวลว่าโตแล้วจะอ่านไม่ได้อ่านการ์ตูนไม่ได้อ่านนิยายไม่ได้โอ้ยมันหมดยุคไปแล้วครับผมยุคนี้อ่านไปเลยครับถ้าเกิดมันทำให้คุณสบายใจลองอ่านอะไรคลายเครียดดูช่วยได้เยอะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปนะครับผมชื่อเรื่องว่า21 วันมีฉันมีเธอครับก็เพิ่งจบไปก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้ติดตามรับชมก็สามารถติดตามรับชมได้ทาง YouTube Rookie Thailand นะครับเดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับผมซึ่งมีชื่อเรื่องว่า Future นะครับผมวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมก็เป็นเรื่องของน้องบูมกับบิ๊กบูมครับผมซึ่งก็มีเราสองคนร่วมแจมด้วยก็ต้องดูว่าบทนี้จะเป็นยังไงครับผมแล้วก็ผมก็จะมีเพลงนะครับผมมี2เพลงแรกคือเพลงอยากพูดความจริงว่ารักซึ่งปล่อยมาประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่ปล่อยได้ไม่นานก็ชื่อว่าเพลงว่าบังเอิญตั้งใจรักครับผมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทางช่อง YouTube ของ Rookie Music นะครับ ฝากซีรีส์ของเรา2คนด้วยนะครับซีรีส์ชื่ออะไร Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผม ครับ ครับ ผมรับบทเป็นฟิลนะครับ ผมรับบทเป็นหมอนานะครับผมฝากด้วยนะครับ สามารถติดตามเรื่องราวของวิศวะปี 2 แล้วก็หมอฟันปี 5 ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงคาแรคเตอร์เหรอสำหรับฟิลครับฟิลก็จะเป็นแบบวิศวะเนาะอารมณ์ก็จะแบบห้าวๆสดใสหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กที่แบบต้องการจะโตหาความรักอะไรแบบนี้ครับผม ของผม
ก็จะเป็นฟีลแบบหมอใจเย็นมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำอะไรเงี้ยครับตามหารักแท้เขาแบบมีปมไงใช่เป็นคนที่แบบไม่เคยสำเร็จในเรื่องความรักมาก่อน คาแรคเตอร์เราจะต่างกับ 21 Day ไหม โอ้ต่างครับโอ้โหต่างกันแล้วพี่ ขั้วนะครับ อูถ้าเทียบปีนี่21 เดย์จะอยู่ประมาณแบบม5ม6เรื่องนี้ปี 5 ซึ่งผมบอกเลยว่านอกจากต่างจาก21 เดย์แล้วเนี่ยต่างจากผมเยอะด้วยนะครับนี่ต้องรอติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไง ครับผลงานของพวกเรานะครับก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรา Night Dream คืนของฉันฝันของเธอครับ เซฟเนี่ยรับบทเป็นดีมครับแล้วนี่ก็รับบทเป็น Night ครับผม ซึ่งคาแรคเตอร์ของไลท์จะเป็นยังไง เป็นคนนิ่งๆขรึมๆครับแต่ว่าในหัวคิดเยอะมากเลยโอ้โหเหมาะกับคนอ่านปรัชญาปะ ค่อนข้างเหมาะนะจริงๆแล้ว ก็ฟิวๆนั้นนะครับ ใช่คือจริงๆแล้วว่าไนท์เป็นตัวละครที่เขาจะมีปมอยู่ มีความคิดที่ยังไม่สามารถถูกแก้ไขออกมาได้ เป็นคนมีปม เป็นคนมีปมแต่ว่าตัวละครดีมอะครับก็เป็นตัวละครที่จริงๆก็มีปม ก็ ใน มี ใจ ปม เห เหมื มือ อน นกั กัน นแต่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีการเกิดการเรียนรู้แล้วจะมาคอยช่วยทำให้ไนท์เนี่ยไขปมแต่ละอย่างในชีวิตให้ออกมาสำเร็จ ก็คือเขาจะมา educate ไหนนั่นเองนะครับ ทำซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา ทุ่มเท ป็นรื่องแร มาก ทุ่มเทมากแล้วก็เป็นเรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ ตื่นเต้นมาก ใช่ เราเชื่อว่าซีรีส์ของเราจะออกมาดีแน่นอนก็อย่าลืมติดตาม ติดตามได้ที่ กีไทยแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ Facebook Fanpage แต่ว่าเรื่องว่าจะออนช่องทางไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามชม To be announced ใช่ครับ ฝากผลงานนะครับผมก็จะมีซีรีส์เรื่องที่ออนแอร์ไปแล้ว ชื่อเรื่องว่า 21 วันนี้ฉันมีเธอ สามารถติดตามได้ทาง Rookie Thailand นะครับผมใน YouTube ได้เลยไปดูฟรีได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานในอนาคต จะมีตัว Future the Series วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมอันนั้นผมก็จะมีไปแสดงร่วมด้วย แล้วก็ฝากผลงานของเพื่อนในโมแล้วกันก็คือนี่เลยครับ Night Dream คืนของฉันฝันของเธอฝากติดตามกันด้วยนะครับ